จริงๆเราคิดว่าปัญหาในความเป็นสังคมสูงอายุคือปัญหาของคนแก่อย่างเดียวจริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาของคนที่อยู่ในวัยแรงงานด้วยแล้วก็เป็นปัญหาของคนที่อยู่ในวัยเด็กด้วยมันมีความสุ่มเสี่ยงมากที่กองทุนนี้จะล่มสลายด้วยเหตุว่าเงินเข้ากับเงินออกมันไม่สัมพันธ์กันคนแก่มีมากขึ้นชีวิตยืนยาวมากขึ้นเราต้องจ่ายมากขึ้นในขณะที่คนขาเข้าที่จะต้องมาจ่ายเงินสมทบเข้าไปเนี่ยมันน้อยลงทุกวันมันก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะอยู่ได้จริงเอาอย่างง่ายๆวันนี้เบี้ยยังชีพสำหรับคนสูงอายุตั้งแต่อายุ60ปีขึ้นไปได้รับเดือนละ600 บาทแล้วก็เป็นขั้นบันไดเพราะฉะนั้นไม่พอเดือนละ600ไม่พอตัวเลขที่พบเนี่ยรายได้ที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะขอโทษไม่ใช่600 บาทที่เป็นเบี้ยยังชีพแต่มันต้องไม่ต่ำกว่า 8,000 9,000 บาทเขาจึงจะอยู่ได้อันนี้พูดถึงผู้สูงอายุที่เป็นแรงงานนอกระบบนะก็ยังเป็นผู้สูงอายุที่ยังทำงานอยู่หาเช้ากินค่ำ600 บาทเนี่ยก็ไม่เพียงพอแน่เขาก็จะต้องหางานอื่นที่จะเสริมรายได้ของเขาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะทำงานได้ละอาจจะเป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะเขาไม่สามารถทำงานได้ละก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภาครัฐมีมาตรการรัฐออกมาที่เรียกว่าสวัสดิการแห่งรัฐนะก็มีบัตรที่เราเรียกโดยทั่วไปว่าบัตรคนจนและล่าสุดก็เพิ่งจะออกเป็นมาตรการระยะสั้นที่จะช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่65 ปีขึ้นไปเปล่าๆ 1,000 บาทสำหรับการเดินทางไปหาหมอสำหรับรัฐรู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาหมอแต่ให้1 ครั้งแล้วจบคือ 1,000 บาทแสดงว่าปีหนึ่งก็ไปหาได้ครั้งหนึ่งคือเป็นการให้แบบที่ไม่ได้คิดว่าให้แล้วมันเกิดผลที่ตามมาอย่างไงบ้างอันนี้คงจะเป็นเรื่องสำคัญกว่าฉะนั้นถ้าเราหวังพึ่งอะไรจากรัฐไม่ได้หรือหวังพึ่งได้แต่ว่าก็ชั่วครั้งชั่วคราวเช่นนี้ก็คิดว่าคงต้องพึ่งพาตัวเองการพึ่งพาตัวเองก็คือต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวตัวเราเองการทำหน้าที่ของครอบครัวหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการที่จะผลิตคนขึ้นมาทดแทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเกิดปี 2526 เรายังเกิดกันอยู่ล้านคนต่อปีวันนี้เหลือ 620,000 และแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆทำไม่พอหรอกครับมันต้องมีจำนวนบุตรที่ขึ้นมาทดแทนไม่ใช่เฉพาะแต่ครอบครัวที่จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองสถาบันองค์กรหน่วยงานต่างๆก็จะต้องมาช่วยกันทำในต่างประเทศที่ญี่ปุ่นให้ลาคลอดก่อนที่จะคลอดด้วยนะครับ3 เดือน 6 เดือนก่อนคลอดคุณลางานไปเลยได้รับเงินเดือนด้วยพอคุณคลอดเสร็จแล้วคุณเอาเงินเดือนไปอีกแล้วก็อยู่ไปดูแลลูกจนกระทั่งหย่านมอะไรเงี้ยแล้วเมื่อเวลามีลูกเล็กจะไปทำงานบริษัทก็ต้องมีพื้นที่สำหรับการดูแลเด็กเล็กคล้ายๆเนอร์เซอรี่เล็กๆอยู่ที่บริษัทเพราะมันมีอะไรที่มันจะให้ความมั่นใจเมื่อเขามีแล้ว1ไม่ต้องไปคิดว่าเป็นภาระ2มันสามารถที่จะดูแลได้เติบโตอย่างมีคุณภาพได้แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขามีลูกแล้วเขามีความสุขในการที่จะมีคนกลุ่มที่วัยเด็กที่จะขึ้นมาทดแทนแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากแต่ก็ต้องรู้จักการวางแผนเตรียมการในอนาคตเพราะฉะนั้นทัศนคติค่านิยมในความรู้สึกว่าจะต้องมีความปลอดภัยมีความมั่นคงในชีวิตในอนาคตเนี่ยอันนี้จำเป็นที่จะต้องให้กับคนที่อยู่ในวัยเด็กวัยหนุ่มสาววันนี้เพื่อให้คิดถึงอนาคตในระยะยาว